ค่ะแกะได้เลย แกะได้เลยรหัสของเป็นไฟล์อะไรนะหน้าทีรหัสเป็นไฟล์อะไร7,000เลยนะรหัสเป็นไฟล์อ่ะ5 ทีไม่เคยใช้ไม่ใช่หรอภาพเช็คภายนอกโอเค
ครับ